มาดูคดีนี้ก่อนนะฮะเคยเป็นข่าวดังตั้งแต่ปี 65 นะครับกรณีอาม่าหวยจำได้ไหมครับถูกลูกสาวแท้ๆร่วมมือกับพนักงานแบงค์เนี่ยฉวยโอกาสขณะที่อาม่าเนี่ยกำลังล้มป่วยแล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้นะครับแอบโอนเงินจากบัญชีเงินฝากจำนวนกว่า250 ล้านบาทออกไปหมดบัญชีโดยใช้วิธีการพิมพ์ลายนิ้วมือจากเดิมจริงๆแล้วเนี่ยคืออาม่าต้องเป็นคนเซ็นซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสิทธิ์การเบิกถอนเงินในบัญชีโดยไม่ได้รับอนุญาตถามว่าทำได้ยังไงก็คือร่วมกับพนักงานแบงค์4 คนนะฮะเนี่ยที่ทำโดยเมื่อช่วงปี 62 นะครับหลังจากที่อาม่าหวยเนี่ยหายป่วยแล้วนะครับแล้วก็ได้รับทราบความจริงก็เลยมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกับบุตรสาวแล้วก็พนักงานแบงค์ที่สมรู้ร่วมคิดกันก็คือพูดได้ง่ายจะเอาเรื่องลูกสาวแท้ๆของตัวเองนี่แหละครับคดีนี้จริงๆแล้วเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2 คดีใหญ่ๆนะฮะเพราะว่ามันมียอดเงินรวมเนี่ยคือ250 ล้านบาทนะครับที่อาม่าหวยเนี่ยนะฮะถูกลูกสาวแท้ๆเนี่ยโกงไปเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะจำภาพนี้ได้เนี่ยคืออาม่าก็มาทางรถเข็นอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้คือฝั่งของลูกสาวนี่คืออาม่านะครับวันนี้มันมีคดีที่มียอดเงินประมาณ24 ล้านบาทนะครับที่ถูกโกงไปแล้วศาลอาญาพระโขนงนะฮะได้นัดฟังคำพิพากษาวันนี้ที่ศาลอาญาพระโขนงเองเนี่ยทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับก็เดินทางไปฟังคำพิพากษาโดยทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าคดีนี้นะครับเป็นคดีที่เป็นการก่อเหตุทยอยถอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากธนาคารไทยพาณิชย์ของอาม่าหวยจำนวน 24,757,400 บาทโดยคดีนี้ศาลชั้นต้นสั่งจำคุกลูกสาวนะครับชื่อว่านางมาวดีอายุขออภัยนางมาวดี12 ปีศาลชั้นต้นสั่งจำคุกลูกสาว12 ปีซึ่งจำเลยยื่นอุทธรณ์ฮะและศาลอุทธรณ์ก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นทนายจำเลยก็ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกานะฮะโดยศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในวงเงินประกัน 2,400,000 บาทเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 65 โดยไม่กำหนดเงื่อนไขโดยทนายอนันต์ชัยนะครับทนายของฝั่งอาม่าหวยเนี่ยก็บอกว่าคดีนี้จำเลยขอต่อสู้ในปัญหาข้อกฎหมายในประเด็นที่ว่าคดีดังกล่าวมันเป็นคดีลักทรัพย์บุพการีซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 วรรค 2เป็นคดีที่สามารถยอมความได้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 60 มาตรา 96 ซึ่งจะต้องร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนซึ่งศาลได้พิเคราะห์พยานหลักฐานและคำฟ้องแล้วเนี่ยนะฮะเห็นว่าคดีนี้โจทก์มีการอ้างวันเวลาที่เกิดเหตุระบุตัวผู้กระทำความผิดและพฤติการในการกระทำผิดอย่างชัดเจนภายในระยะเวลา 3 เดือนตามที่กฎหมายกำหนดคดีจึงไม่ขาดอายุความและเป็นความบกพร่องของฝ่ายทนายจำเลยที่ไม่ได้มีการหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นข้อต่อสู้ตั้งแต่ต้นฟังดูอาจจะยากสรุปตรงนี้ให้ฟังก่อนพูดง่ายๆฝั่งลูกสาวกำลังจะต่อสู้ว่ามันขาดอายุความไปแล้วยกกฎหมายมาอ้างคือถ้าแม่จะฟ้องเขาแม่ต้องฟ้องภายใน 3 เดือนแต่ฝั่งทนายอนันต์ชัยก็บอกว่าเขาทำถูกอยู่ในกรอบ 3 เดือนก็เลยทำได้ก็เลยฟ้องได้คดีเนี่ยจึงไม่เป็นเหตุที่ต้องพิจารณาในประเด็นดังกล่าวพูดง่ายๆคำฟ้องของทางฝั่งจำเลยที่จะมาต่อสู้เนี่ยมันฟังไม่ขึ้นนะฮะและไม่มีเหตุให้ลดโทษจึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ให้จำคุกนางมาวดีเนี่ย12 ปีโดยไม่รอลงอาญาซึ่งถือเป็นบรรทัดฐานใหม่เกี่ยวกับการยื่นฎีกาในคดีลักทรัพย์บุพการีซึ่งเป็นคดีที่ยอมความได้นะที่จะต้องร้องทุกข์ภายใน 3 เดือนซึ่งศาลฎีกาไม่เคยมีคำพิพากษาเป็นบรรทัดฐานมาก่อนจึงเป็นประโยชน์ต่อนักกฎหมายด้วยในการนำไปใช้อ้างอิงเทียบเคียงหากมีคดีลักษณะเดียวกันเกิดขึ้นส่วนคำพิพากษาในวันนี้ตนก็ได้แจ้งให้กับอาม่าหวยเนี่ยรับทราบแล้วฟังทนายอนันต์ชัยเพิ่มเติมฮะฝั่งทนายจำเลยนี่นะครับไม่ได้ต่อสู้เรื่องอายุความ
ว่าที่เราฟ้องหรือว่าที่เราแจ้งความเนี่ยภายใน3 เดือนหรือไม่ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีประเด็นในการที่จำเลยจะต่อสู้เรื่องขาดอายุความพอไม่มีประเด็นปั๊บศาลก็ต้องวินิจฉัยตามที่โจทย์นำสืบว่ารู้การกระทำความผิดรู้ตัวผู้กระทำความผิดภายในอายุความหรือไม่ปรากฏว่าคดีนี้ก็โจทย์ก็คือนางหวยเนี่ยได้มีการร้องทุกข์ได้มีการฟ้องคดีภายในอายุความ3 เดือนคดีจึงไม่ขาดอายุความเพราะฉะนั้นประเด็นข้อกฎหมายซึ่งเป็นบรรทัดฐานนะครับไม่ใช่ใหม่นะบรรทัดฐานเลยว่าคดีที่เกี่ยวกับการลักทรัพย์บุปการีทำต่อผู้สืบสันดานทำต่อบุปการีหรือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันต้องร้องทุกข์ภายใน3 เดือนนะครับเป็นข้อกฎหมายที่นักกฎหมายเราเนี่ยจะต้องจำเอาไว้ว่าถ้าหากว่าถึงแม้จะเป็นคดีลักทรัพย์ถ้าท่านไม่ร้องทุกข์เนี่ยตกม้าตายเหมือนกันนะเพราะนั้นศาลจึงวินิจฉัยในข้อกฎหมายว่าคดีนี้ต้องร้องทุกข์ภายใน3 เดือนโจทย์ร้องทุกข์ภายใน3 เดือนนะครับคดีไม่ขาดอายุความเป็นความผิดคดีนี้ก็เป็นคดีใหญ่แล้วก็ยืดเยื้อกันมานานแล้วก็นั่นแหละฮะคือตั้งแต่ปี65แล้วคนก็ให้ความสนใจลูกสาวแท้ๆฮะโกงเงินแม่ตัวเองค่ะ250 ล้านไม่ใช่น้อยๆนะครับมองในมุมเรียกว่าถ้าไม่โกงแม่ยังไงตัวเองก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะมันคือมรดกใช่แล้วแม่ยังมีชีวิตอยู่ทำไมถึงทำกับแม่อย่างนี้ไงแม่ก็เลยฟ้องร้องเลยนะฮะแล้วสู้มา3 ศาลเนี่ยจนศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์จำคุกลูกสาว12 ปีฮะค่ะสุดทางแล้วเนาะใช่สุดทางแล้วเนี่ยฮะ250 ล้านกับ24 ล้านเนาะคุณผู้ชมที่โปรยกันไว้เรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องกกต.นะคะในกรณีที่ร้องขอให้มีการยุบพรรคก้าวไกลหลังจากที่มีการหาเสียงเรื่องของการแก้ไขม.112นะคะแล้วถือว่ามีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าล้มล้างการปกครองค่ะแล้วก็ให้โอกาสในการยื่นแก้ข้อกล่าวหาภายใน15 วันนี้นะคะล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะที่รัฐสภานะคะก็ออกมาบอกว่ากรณีนี้เนี่ยที่บอกว่าศาลรัฐธรรมนูญให้เวลา15 วันในการยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานั้นคุณชัยธวัฒน์ได้ระบุค่ะเราคงดำเนินการตามนั้นถือเป็นกระบวนการตามปกติที่เริ่มต้นจากการที่ศาลรับคำร้องและเปิดโอกาสให้ผู้ถูกกล่าวหายื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาซึ่งก็มีการเตรียมการชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาพอสมควรแล้วและเมื่อได้รับเรื่องอย่างเป็นทางการจากฝ่ายกฎหมายแกนนำพรรคจะนำเอกสารที่ชี้แจงคือจะทำเอกสารชี้แจงเนี่ยให้ดีที่สุดหากดูระยะเวลาน่าจะส่งเอกสารชี้แจงต่อศาลได้เนี่ยหลังช่วงสงกรานต์ไม่นานแล้วก็จะถือโอกาสแถลงต่อสู้คดีต่อสาธารณะด้วยยืนยันเลยว่าเรื่องนี้จะไม่กระทบต่อการทำงานของพรรคก้าวไกลทุกอย่างจะเดินหน้าต่อและหลังจากที่มีการอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติก็คือม.152 ในวันเสาร์นี้ค่ะพรรคก้าวไกลจะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีก็จะถือโอกาสพูดคุยกับสมาชิกพรรคแล้วก็สสด้วยโดยที่คุณชัยธวัฒน์ได้ระบุนะคะขออย่าเพิ่งสรุปว่าผลจะเป็นอย่างไรเพราะยังมีข้อโต้แย้งและข้อเท็จจริงที่จะมาเป็นเหตุผลในการโต้แย้งทางกฎหมายประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมคุณชัยธวัฒน์พูดว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตามมาตรา 49 เห็นว่าการกระทำของพวกเราล้มล้างการปกครองและสั่งให้ยุติการดำเนินการแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อมีการร้องให้มีการยุบพรรคตามพรบว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา 92 แล้วจะต้องดำเนินการตัดสินว่าข้อเท็จจริงเพียงพอแล้วและตัดสินยุบพรรคโดยอัตโนมัติเนื่องจากยังมีแง่มุมทางกฎหมายและข้อเท็จจริงที่จะต้องมีการต่อสู้กันอยู่ซึ่งในทิ้งท้ายไว้นะคะว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวขอให้รอหลังสงกรานต์คาดว่าจะเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่พรรคก้าวไกลจะมีการยื่นเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญมันก็จะแต่ว่ามันมีกรอบอยู่นะ15 วันภายใน15 วันแต่เขานับวันหยุดด้วยหรือเปล่าไม่รู้เนาะใช่เพราะสงกรานต์ก็หยุดหลายวันถูกต้องการจะช่วงปลายเดือนแหละเนาะดูแล้วคุณชัยธวัฒน์ยังจะไปต่อนะบอกว่ามันมีแง่มุมทางกฎหมายอีกคือศาลเนี่ยจะบอกว่าการกระทำให้ยุติการกระทำการล้มล้างใช่ไหมค่ะแต่มันไม่ใช่เหตุที่จะมายุบพรรคก้าวไกลนะหรอนั่นคือคำสั่งของศาลด้วยนะ
ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าเอกสารที่ว่าเนี่ยจะยื่นชี้แจงอะไร ค่ะ นะฮะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ